my fear to your eyes disappear ตี 4ในห้องพักโรงแรมกลางประเทศเยอรมนีผู้หญิงคนหนึ่งตั้งนาฬิกาปลุกทั้งที่รู้ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงต้องไปเข้างานใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของวงการเกมเธอลุกขึ้นมาเปิดกล้องถ่ายตัวเองแล้วกดดูการแสดงสดจากอีกซีกโลกพอคลิปจบตาแดงก่ำน้ำตาไหลออกมาจริงๆและสิ่งที่ทำให้ร้องไห้เนี่ยไม่ใช่เสียงร้องไม่ใช่กีตาร์ไม่ใช่ปุ่มท้องด้วยซ้ำมันคือภาพ2 วินาทีที่กล้องตัดไปจับข้างเวทีเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าภาพนั้นคือภาพอะไรคนนี้ชื่อสเตซี่เจ้าของช่อง Reaction ชื่อ Stacy RPG เธอทำทั้งสายเกมสายหนังสายเพลงสตรีมสดก็ทำช่วงนี้เธอบินไปเยอรมนีเพื่อไปงาน Gamescom ที่เมืองโคโลนซึ่งพูดง่ายๆคือเป็นทริปงานเต็มตัวไม่ใช่ทริปเที่ยวแต่ปรากฏว่าคืนนั้นมีเด็กภูเก็ตคนหนึ่งขึ้นเวทีในแคลิฟอร์เนียเธอเลยยอมตัดการนอนทิ้งไปทั้งคืนสิ่งแรกที่เธอพูดตอนเห็นชื่อเพลงขึ้นจอคือไม่คิดว่าจะเป็นเพลงนี้คุณผู้ชมครับคนที่ตามน้องเนเน่มาตั้งแต่ต้นเขาเดากันไว้หลายทางเดาว่าจะซัดเพลงหนักๆแบบเดิมเดาว่าจะเอาเพลงที่โชว์นิ้วได้เต็มที่แต่ Black Hole Sun ของวง Soundgarden ที่ออกมาตั้งแต่ปีคศ1994เนี่ยมันไม่ใช่เพลงโชว์นิ้วมันเป็นเพลงที่เดินช้าเนื้อร้องมืดและคนที่แต่งกับร้องคือคริสคอร์เนลตั้งแต่ปีคศ2017ตอนอายุ52ปีพูดตรงๆคือเป็นเพลงที่ใครหยิบมาร้องก็มีแต่เสมอตัวกับติดลบทีนี้สิ่งที่ทำให้สเตซี่หลุดปากตั้งแต่ท่อนแรกคือน้องไม่ได้ร้องแบบเรียนต้นฉบับเลยเธอบอกว่าเสียงมันลึกลับมีเนื้อเสียงบางอย่างที่ฟังแล้วนึกถึงเอมี่ไวน์เฮาส์ขึ้นมาเฉยๆทั้งที่เพลงนี้ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับแนวนั้นสักนิดและนี่คือจุดที่ผมสะดุดเพราะก่อนหน้านี้ตอนน้องยังไม่ได้ขึ้นเวทีสดก็มีครีเอเตอร์สายแรปอีกคนพูดชื่อเดียวกันนี้ออกมาแล้ว2 คนนี้ไม่ได้คุยกันอยู่คนละสายดูคนละคลิปแต่นึกถึงชื่อเดียวกันผมมองอย่างนี้นะเวลาคนฟังนึกถึงคนร้องคนนั้นขึ้นมาเขาไม่ได้นึกถึงความสูงของโน้ตเขานึกถึงเนื้อในเสียงย่านกลางเสียงที่มีขนคล้ายผ้าฝ้ายไม่ใช่ผ้ามันแล้วบวกกับการลากคำช้ากว่าจังหวะกลองนิดนึงเหมือนคนพูดไม่รีบทั้งที่ดนตรีรีบของ2 อย่างนี้เอามาแปะบนเพลงร็อกยุค 90 ผลคือเพลงเดิมกลายเป็นเพลงกลางคืนกลายเป็นเพลงที่ฟังแล้วเหมือนมีคนนั่งเล่าอะไรบางอย่างให้ฟังเงียบๆก่อนจะกรีดร้องใส่หน้าและตรงคำว่ากรีดร้องนี่แหละคือของที่นักวิจารณ์เดาไม่ถูกเพราะเสียงกรีดประจำตัวของน้องเนี่ยปกติมันเป็นอาวุธของเพลงเร็วเอาไว้ปิดท่อนฮุกให้คนขนลุกแต่พอเอามาวางบนเพลงช้าที่เดินอยู่ในความมืดมา2 นาทีคนฟังไม่ได้เตรียมตัวมันเลยเหมือนขับรถอยู่ในซอยเงียบๆแล้วมีคนเปิดไฟสูงใส่โอ้โหสะดุ้งกันทั้งหอสเตซี่ถึงกับสรุปว่าน้องเอาเพลงระดับตำนานมาทำเป็นของตัวเองได้แบบไม่มีที่ติทั้งเสียงและกีตาร์เอาละทีนี้กลับมาที่ภาพที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ต้นระหว่างที่เพลงกำลังเดินกล้องของรายการตัดออกจากเวทีไปจับข้างเวทีอยู่ช่วงหนึ่งแล้วในเฟรมนั้นคือคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องยืนอยู่ตรงนั้นมองลูกตัวเองอยู่กลางแสงไฟตรงนี้แหละที่สเตซี่กลั้นไม่อยู่เธอบอกเองว่าเห็นแล้วตื้นตันจนน้ำตาไหลคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะฮะคนอเมริกันคนหนึ่งนั่งอยู่ในโรงแรมเยอรมนีตี 4ไม่รู้จักครอบครัวนี้เป็นการส่วนตัวเลยสักนิดแต่ร้องไห้เพราะเห็นพ่อแม่คนไทย2 คนยืนเชียร์ลูกat 4 a.m. in Germany แล้วอีกด้านหนึ่งที่คนดูมักไม่คิดถึงกันคือคนที่ยืนอยู่บนเวทีเห็นภาพเดียวกันนั้นด้วยคือต้องเข้าใจก่อนว่างานที่น้องทำอยู่ตอนนั้นไม่ใช่การร้องเพลงเฉยๆมือขวาต้องคุมการปัดสายมือซ้ายต้องเดินคอร์ดปากต้องคุมลมแล้วยังต้องคุมหน้าคุมสายตาให้เข้ากับเพลงอีกถ้าอารมณ์แตกกลางเพลงตรงไหนสิ่งที่พังไม่ใช่แค่ความรู้สึกมันพังเป็นเสียงเลยลมสั่นปุ๊บโน้ตเพี้ยนทันทีมือสั่นปุ๊บจังหวะหลุดทันทีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยากที่สุดของนาทีนั้นเนี่ยไม่ใช่โน้ตสูงแต่คือเห็นพ่อแม่ตัวเองยืนน้ำตาคลออยู่ห่างไป10 เมตรแล้วยังต้องทำเป็นไม่เห็นพอปุ่มทองถูกกดปุ๊บกระดาษทองโปรยลงมาคุณผู้ชมก็เห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นน้องปิดหน้าร้องไห้ทันทีคุณพ่อใส่หมวกแก๊ปวิ่งขึ้นเวทีไปกอดสิ่งที่กลั้นไว้ทั้งเพลงมันปล่อยออกมาใน3 วินาทีนั้นหมดเลยทีนี้ประโยคของกรรมการที่สเตซี่จับได้และคนดูทั่วโลกจับได้ตรงกันคือประโยคที่ชี้ว่าหลังเวทีน้องเป็นเด็กที่เงียบที่สุดสุภาพที่สุดอ่อนน้อมที่สุดแต่พอออกมาหน้าเวทีคือคนละคนคนละพลังคนละบรรยากาศฟังผ่านๆเหมือนคำชมธรรมดาแต่ผมว่าไม่ธรรมดาฮะเพราะรายการแบบนี้ไม่ได้ขายแค่ฝีมือมันขายเรื่องของคนด้วยและเรื่องที่ขายง่ายที่สุดในโลกคือเรื่องของคนที่ดูไม่ออกว่ามีของถ้าเด็กคนนึงเดินหลังเวทีแบบขาวร็อกเต็มตัวพูดจาห้าวๆแล้วขึ้นเวทีดุอันนั้นคนดูจะรู้สึกว่าอ๋อก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วแต่ถ้าเดินก้มหน้าไหว้ทุกคนพูดเบาแล้วขึ้นเวทีระเบิดอันนี้คนดูจะจำ
และที่สำคัญกว่าคือตัวคำชมแบบนี้มันทำหน้าที่เป็นใบรับรองว่าความดุบนเวทีไม่ใช่ของปั้นไม่ใช่คาแรคเตอร์ที่ทีมงานเขียนบทให้เพราะคนที่พูดคือคนที่เห็นน้องหลังเวทีจริงๆสถานีเขาได้อะไรจากตรงนี้ผมมองว่าเขาได้ตัวเดินเรื่องที่สมบูรณ์ที่สุดของฤดูกาลไปเลยเด็กต่างชาติอายุน้อยมีพ่อแม่ตามมาด้วยเล่นเองร้องเองและมีความย้อนแย้งในตัวให้เล่าซ้ำได้ทุกสัปดาห์โดยที่คนดูไม่เบื่อของแบบนี้ต่อให้เอาเงินฟาดก็ปั้นไม่ขึ้นมันต้องเจอเอาเท่านั้นแล้วเรื่องปุ่มทองกับการโหวตต้องบอกว่ากติกาปกติคือทุกชุดเล่นให้จบแล้วปล่อยให้คนอเมริกันโหวตข้ามคืนรุ่งขึ้นค่อยมาประกาศว่าใครรอดซึ่งรอดได้แค่3ที่ที่เหลือกลับบ้านแต่พอกรรมการทุกปุ่มทองสดกลางรายการชุดนั้นถูกยกออกจากสมการทันทีไม่ต้องรอผลข้ามคืนไม่ต้องลุ้นว่าคนดูจะกดให้กี่แต้มและสำหรับซีซั่นนี้ที่ปุ่มทองพาไปไม่ใช่แค่รอบรองแต่คือรอบชิงเลยตรงนี้ผมเห็นคนต่างชาติเขียนกันตามความเคยชินเก่าว่าเข้ารอบรองเพราะกติกาเพิ่งเปลี่ยนสรุปง่ายๆคือปุ่มเดียวนั้นเนี่ยเก็บความเสี่ยงออกจากโต๊ะไป2ชั้นแรกคือคะแนนคืนนั้นชั้น2คือคะแนนรอบรองแต่ของฟรีไม่มีในโลกนะฮะสิ่งที่แลกไปคือน้องหายจากหน้าจอรายการเกือบเดือนในขณะที่คู่แข่งได้ออกอากาศฟรีทุกสัปดาห์ทีนี้กลับมาที่คลิปในโรงแรมอีกทีตอนท้ายคลิปสเตซี่นั่งสรุปให้ฟังว่าทำไมการแสดงนี้ถึงกระแทกใจเธอขนาดนั้นเธอไล่ไว้4อย่าง1คือน้องกำลังเดินเข้าใกล้ความฝันที่จะเป็นนักดนตรีร็อกจริงๆ2คือความรักและแรงหนุนของครอบครัวที่เห็นได้ในทุกก้าว3คือพรสวรรค์กับเสียงกรีดประจำตัวที่เธอบอกว่าน่าจดจำและให้แรงบันดาลใจและ4คือความสามารถในการตีความเพลงของคริสคอร์เนลซึ่งเป็นเพลงที่ร้องยากและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่น้องเอามาคำใหม่ได้หลายมิติจนคาดเดาไม่ได้คุณผู้ชมสังเกตไหมฮะว่าใน4ข้อนั้นมีข้อเดียวที่พูดถึงฝีมือล้วนๆที่เหลือคือเรื่องคนเรื่องครอบครัวเรื่องความฝันและนี่คือคำตอบว่าทำไมเรื่องนี้ถึงมีค่ากับวงการเพลงบ้านเรามากกว่าที่หลายคนคิดเพราะภาพจำเดิมของนักดนตรีจากประเทศเล็กๆในสายตาอุตสาหกรรมใหญ่มันมักถูกวางไว้ในช่องของแปลกน่ารักคือเก่งนะแต่เก่งแบบน่าเอ็นดูเก่งแบบเทียบกันในหมู่เด็กพอเป็นแบบนั้นปุ๊บมูลค่าก็ถูกตีเป็นราคาของโชว์ครั้งเดียวไม่ใช่ราคาของศิลปินระยะยาวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืนนั้นมันคนละเรื่องกันเลยเด็กไทยคนหนึ่งยืนเล่นกีตาร์สดควบกับร้องสดบนเพลงที่เจ้าของภาษาเองยังห่วงมากแล้วคนตัดสินไม่ได้ชมว่าเก่งสำหรับเด็กแต่ชมว่าเสียงเป๊ะกีตาร์เป๊ะลุกใช่พลังใช่แถมกรรมการอีกคนยังพูดข้ามไปหาสถานีตรงๆว่าจ่ายเงินรางวัลก้อนนั้นให้เลยตอนนี้ซึ่งเงินก้อนนั้นถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราว33 ล้านบาทคือมันเปลี่ยนจากคำถามว่าเด็กคนนี้เก่งไหมเป็นคำถามว่าเด็กคนนี้ขายตั๋วได้ไหมซึ่งเป็นคำถามที่ค่ายเพลงกับเจ้าของโรงโชว์เขาถามกันจริงๆและของชิ้นที่ผมว่าแรงที่สุดในคลิปนี้ยังไม่ใช่คำชมทั้งหมดนะครับมันคือข้อเท็จจริงเล็กๆที่คนมองข้ามว่าคนอเมริกันคนหนึ่งซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยเลยยอมตั้งนาฬิกาปลุกตี 4ในต่างประเทศในคืนก่อนวันทำงานใหญ่เพื่อดูเด็กที่เธอไม่เคยเจอตัวจริงแล้วร้องไห้เพราะพ่อแม่ของเด็กคนนั้นของแบบนี้ซื้อด้วยงบโฆษณาไม่ได้ฮะป้ายจออยากซื้อสายตาได้ก็จริงแต่ซื้อคนที่ยอมอดนอนไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าคืนนั้นน้องเนเน่ได้อะไรมากที่สุดผมว่าไม่ใช่ตั๋วรอบชิงไม่ใช่กระดาษทองที่โปรยลงมาแต่คือหลักฐานว่ามีคนแบบนี้อยู่ทั่วโลกและเดือนกันยายนที่จะถึงคนกลุ่มนี้แหละที่จะเป็นตัวชี้ว่าเด็กภูเก็ตคนหนึ่งจะกลายเป็นแค่คลิปไวรัลของปีนี้หรือกลายเป็นชื่อที่ถูกแปะไว้หน้าโรงโชว์ไปอีก20 ปี